จากสวิตช์มาชมกันนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนะครับก็ชื่อเกมผมเป็นเกมผมก็จะทำก็ใกล้ชิดนะก็ผมก็เปิดกล่องกันเลยนะก็ในเกมไม่ใช่มันไม่อยู่ในดิสโก้มันไม่อยู่ในดิสโก้นะครับเกมนี้ก็ผมอัปเดตตัวละครกันนะผมเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้นะการอัปเดตก็จะทำให้มันเพิ่มความสปีดของเขามันก็เป็นเกมเกี่ยวกับคนนะโอ้ยเร็วจังถ้าผมเป็นโอ้โหบอสมาวางไว้ตรงหน้าบ้านระเบิดก็เป็นเกมที่เล่นง่ายนะขนาดตีป้อมนะเกมนี้เป็นเกมที่เล่นง่ายมากถ้าทำมันก็จะให้กล่องนี่นะก็แล้วก็กดตรงนี้เพื่อให้มันได้วางมันเจอใครหรือไม่เจอผมก็จำไม่ได้นะแต่ผมก็ยังไม่รู้นะก็เตรียมตัวแล้วก็ต้องดู200 ขอทางนะเปิดกล่องเลยสีม่วงอะไรคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อนกำลังใจในการทำคลิปสำหรับวันนี้ขอลาครับวันนี้ก็ขอลาไปแล้ว